ส่วนที่เมียนมานะคะใกล้ๆกับเรานี้มีการรายงานว่าอดีตผู้นำของกัมพูชาก็คือรัฐมนตรีฮุนเซนมีการแจ้งความจำนงขอพบพูดคุยกับนางองซานซูจีนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าล่าสุดนี้ซอมินทุงโฆษกรัฐบาลของทหารเมียนมาให้การปฏิเสธโดยบอกว่าการที่จะพบปะพูดคุยกับองซานซูจีนั้นณตอนนี้ไม่มีเหตุผลที่จะอำนวยความสะดวกให้เนื่องจากว่ากองทัพกำลังจัดเตรียมเรื่องของการเลือกตั้งใหม่ตามคำสัญญาที่มันล่าช้าไปจากเดิมก็เลยต้องการที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเข้ามาขัดขวางกระบวนการหรือว่าทำให้เกิดความล่าช้าในอนาคตนอกจากนี้ค่ะซอมินทุงโฆษกของรัฐบาลทหารเมียนมายังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมถึงกรณีที่มีข่าวแล้วก็เป็นกระแสออกมาว่าอดีตผู้นำของประเทศไทยก็คือนายทักษิณชินวัตรไปพูดคุยกับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์หลายกลุ่มโดยกลุ่มเหล่านั้นบางกลุ่มก็ให้การพักพิงรวมไปถึงมีการปะทะกับกองทัพเป็นประจำซอมินทุนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะครับคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวที่อาร์เจนตินากันบ้างนะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าธนาคารกลางของอาร์เจนตินานั้นได้มีการออกแถลงการณ์นะครับว่ามีธนบัตรฉบับใหม่สามารถรับได้ที่ธนาคารและตู้กดเงินสดอัตโนมัติหรือว่า ATM ทั่วประเทศซึ่งมันจะช่วยให้ประชาชนนั้นพกพาธนบัตรจำนวนน้อยลงนะครับโดยธนบัตรรุ่นใหม่ที่ว่านั้นก็คือธนบัตรจำนวน10,000 เปโซอาร์เจนตินานะครับซึ่งปัจจุบันนั้นอาร์เจนตินาอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจและเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อต่อปีสูง290%นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากความยากจนส่งผลกระทบต่อประชากรประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศแม้ทางการอาร์เจนตินาเพิ่งประกาศใช้ธนบัตร10,000 เปโซอาร์เจนตินาแต่ทางด้านธนาคารกลางอาร์เจนตินาระบุเสริมว่าจะมีการออกธนบัตร 20,000 เปโซอาร์เจนตินาในช่วงปลายสัปดาห์นี้ด้วยนะครับโดยให้เหตุผลว่าสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของประเทศนั้นยังไม่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นทางการอาร์เจนตินาออกธนบัตร2,000 เปโซอาร์เจนตินาเมื่อปีที่แล้วและการออกธนบัตรที่มีมูลค่ามากกว่าถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะประเทศเคยมีธนบัตรที่มีมูลค่าตามตราสาร1 ล้านเปโซอาร์เจนตินาหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ 42,000 บาทเมื่อช่วงทศวรรษ 1980 มาแล้วด้วยครับจากที่อาร์เจนตินาไปดูเหตุการณ์เครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศสิงคโปร์ปรากฏว่าตกในฐานทัพอากาศตังการนะคะหลังจากที่ประสบปัญหาระหว่างการบินขึ้นกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะคะว่านักบินสามารถตอบสนองขั้นตอนฉุกเฉินได้แล้วก็สามารถดีดตัวออกจากเครื่องบินได้สำเร็จณตอนนี้เองกำลังสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดว่าเพราะอะไรสาเหตุอะไรทำไมถึงให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่านี่เป็นการสูญเสียครั้งที่4ของกองทัพอากาศสิงคโปร์นับตั้งแต่ F-16 เข้าประจำการในช่วงปลายทศวรรษ 1980 นะคะแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วช่วง 19 พฤษภาคม ปี 2004 ตอนนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ทางด้านของ F-16 ตกลงไปด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องของเครื่องบินรบ F-16 ไปดูเครื่องบิน Boeing 767 กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าเครื่องบิน Boeing 767 ลำนี้เป็นเครื่องบินของบริษัทเฟซเอ็กเดินทางจากสนามบินชาร์ลเดอโกในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสคุณผู้ชมแล้วไปลงจอดที่สนามบินอิสตันบูลประเทศทูเคียเมื่อช่วงเช้าของวานนี้8 พฤษภาคมเวลาประมาณ 7:55 นาทีจังหวะลงจอดนั้นปรากฏว่าล้อหน้าของเครื่องบินมันไม่กางออกครับคุณผู้ชมพอมันไม่กางออกถ้าดูตั้งแต่ตอนต้นมันก็ไถไปกับรันเวย์ไฟลุกเลยคุณผู้ชมครับแต่โชคดีครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นคือทางสนามบินนั้นก็มีการสแตนบายหรือว่าเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนั่นก็คือรถดับเพลิงก็พยายามที่จะเข้าไประงับความร้อนที่มันเกิดขึ้นจากการเสียดสีระหว่างเครื่องบินกับตัวรันเวย์ก็เลยไม่เกิดเหตุอะไรที่มันร้ายแรงไปกว่านี้นักบินก็ปลอดภัยลูกเรือทุกคนก็ปลอดภัยคุณผู้ชมดูพอล้อมันไม่กางออกมันก็เลยไถไปเลยประกายไฟลุกท่วมเลยคุณผู้ชม อีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายคนจับตามองกรณีเรื่องของบริษัท ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok นะคะที่ก่อนหน้านี้ผู้นำสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนมีการลงนามกฎหมายฉบับหนึ่งที่ต้องการให้มีการบังคับให้ TikTok ต้องขายกิจการในสหรัฐภายในเวลา 9 เดือนถึง 1 ปีไม่เช่นนั้นแอปพลิเคชัน TikTok นั้นจะไม่สามารถใช้งานได้ภายในสหรัฐอเมริกาแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการรายงานว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าเขาต้องการยุติการที่จีนเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันนี้
นี้เนื่องจากปัญหาความมั่นคงแต่ไม่ต้องการที่จะแบน TikTok นะคะแม้ว่าจะไม่เคยออกมากล่าวอย่างชัดเจนว่าที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องของเหตุผลเป็นเพราะอะไรแต่ว่าล่าสุดนี้ค่ะบริษัท ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok นะคะมีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐบาลกลางของสหรัฐในการขัดขวางการลงนามบังคับใช้กฎหมายที่โจไบเดนได้มีการลงนามไปโดยโต้แย้งว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญสหรัฐหลายประการรวมไปถึงละเมิดการคุ้มครองเสรีภาพในการพูดภายใต้การแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายรัฐธรรมนูญครั้งที่1และนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสภาคองเกรสที่ออกกฎหมายที่กำหนดให้แพลตฟอร์มเดียวถูกห้ามใช้งานอย่างถาวรในสหรัฐอเมริกาและการขายกิจการนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อเชิงพาณิชย์แต่มันก็ไม่ชอบตามกฎหมายขณะเดียวกันยังบอกได้ว่าการที่มีกฎหมายนี้มันคือกฎหมายปิดปากประชาชนชาวสหรัฐอเมริกากว่า170ล้านคนที่ใช้แพลตฟอร์มนี้ในการสื่อสารในรูปแบบอื่นๆนอกจากนี้นะคะทางการของจีนเนี่ยยังมีการขอให้ศาลอุทธรณ์นั้นขัดขวางไม่ให้นายเมริก กาแลนด์รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาใช้บังคับกฎหมายตัวนี้รวมไปถึงให้มีการออกมาตรการเยียวยาการคุ้มครองชั่วคราวด้วยค่ะคุณผู้ชมครับยังอยู่กันที่สหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นสั่งเพิกถอนใบอนุญาตซึ่งเปิดทางให้ Intel และก็ข่าวคอมนั้นยังคงสามารถส่งออกชิปสำหรับแล็ปท็อปและอุปกรณ์มือถืออื่นให้บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีของจีนโดยคำสั่งนั้นมีผลบังคับใช้ทันทีนะครับผู้สื่อข่าวนั้นบอกว่ากระทรวงพาณิชย์เองก็ออกมายืนยันในวันเดียวกันว่ามีการยกเลิกใบอนุญาตส่งออกจริงแต่ทว่าไม่ขอเปิดเผยรายชื่อบริษัทที่ได้รับผลกระทบและไม่ชี้ชัดว่าเป็นสินค้าชนิดใดโฆษกของ Intel ยังปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกับทางด้านข่าวคอมที่ไม่ขอคอมเมนต์หรือว่าให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนหัวเว่ยนั้นก็ยังไม่ได้ออกมาตอบคำถามกับสื่อมวลชนนะครับความเคลื่อนไหวของสหรัฐมีขึ้นหลังจากที่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นหัวเว่ยได้เปิดตัวแล็ปท็อปรุ่นใหม่นะครับซึ่งใช้Core Ultra ในชิปรุ่นใหม่ของ Intel เป็นขุมพลังในการประมวลผลนะครับซึ่งการเปิดเผยของในส่วนแล็ปท็อปรุ่นใหม่นั้นเนี่ยออกสู่ตลาดทำให้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเนี่ยถูกสสพรรครีพับลิกันถูกตั้งคำถามซักฟอกทันทีว่ามีการให้ Intel ขายชิปให้กับหัวเว่ยได้อย่างไรมาตรการการเพิกถอนใบอนุญาตครั้งนี้คาดว่าจะส่งผลเสียทั้งต่อหัวเว่ยที่ยังต้องพึ่งชิปของ Intel ในการผลิตแล็ปท็อปขณะที่บริษัทซัพพลายเออร์สัญชาติอเมริกันที่ทำธุรกิจกับหัวเว่ยก็ย่อมที่จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับไปดูความเคลื่อนไหวนะคะความสัมพันธ์ระหว่างทางการของอังกฤษแล้วก็รวมไปถึงจีนกันหน่อยนับตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าทางการของอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการกล่าวหาไปที่จีนเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์นะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าทางการของจีนเนี่ยมีการพุ่งเป้าไปที่การเฝ้าระวังของคณะกรรมการการเลือกตั้งบัญชีอีเมลของสมาชิกสภาแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของประเด็นเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์อยู่บ่อยครั้งทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมของสหราชอาณาจักรแกรนด์เชฟเนี่ยออกมาบอกว่าณวันนี้เองเนี่ยรัฐบาลของอังกฤษเองนั้นมีตัวบ่งชี้ถึงสัญญาณที่บอกเรื่องของการแฮ็กระบบบัญชีเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ทำสัญญาชื่อรายละเอียดต่างๆที่อยู่ของทหารประจำการแม้ว่าจะไม่ได้มีการระบุชัดเจนนะคะว่าอังกฤษนั้นพูดถึงใครอย่างไรหรือพูดถึงจีนหรือไม่และก็บอกได้ว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบว่าการดำเนินการต่างๆการโจมตีทางไซเบอร์นั้นมีการปกป้องเรื่องของข้อมูลรวมไปถึงหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มีการปิดระบบให้เป็นออฟไลน์ด้วยหลังจากประเด็นเรื่องนี้ค่ะทำให้ทางการของจีนเนี่ยออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็มีการตอบโต้กลับไปนะมองว่าคำพูดของนักการเมืองชาวอังกฤษที่มีการกล่าวโทษเรื่องของการโจมตีทางไซเบอร์นั้นเป็นเรื่องไร้สาระอย่างยิ่งเนื่องจากว่าทางการจีนเองเนี่ยเขามีการต่อต้านมีการปราบปรามการโจมตีทางไซเบอร์มาโดยตลอดค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ